สวัสดีครับต่อยโดนยอดปังนะครับบีโซเชียลมีเดียผมบีมยานพัฒน์ครับวันนี้เนี่ยจะพาทุกคนเนี่ยมาดูวิธีการเซตกลุ่มเป้าหมายนะครับให้แม่นที่สุดนะจากการที่คุณเป็นแบรนด์ใหม่คุณไม่เคยทำเพจเลยคุณไม่รู้ว่ากลุ่มเป้าหมายไม่ต้องเป็นยังไงแต่คุณอาจจะเคยรู้วิธีการตั้ง interest นะครับคือความสนใจในระดับเบื้องต้นนะครับแต่ว่าบางครั้งเนี่ยลูกค้าของคุณมันเฉพาะกลุ่มมากๆเลยนะคือมันเฉพาะกลุ่มขนาดที่ว่าอย่างเช่นอาชีพเฉพาะด้านนะครับช่างทำผมนะครับเฉพาะด้านสินค้าแบบเฉพาะกลุ่มผมว่าคุณเข้าใจสินค้าเฉพาะกลุ่มนะครับคือด้วยตัวผมเองเนี่ยโดนรีเควสจากดีลเลอร์นะครับจากตัวแทนนะครับหลายคนเลยนะจริงๆแล้วขอแนะนำตัวนิดนึงผมเองเนี่ยนะครับก็ทำงานอยู่ในด้านของการขายออนไลน์นะครับแล้วก็บริหารดูแลตัวแทนมากกว่า700รหัสนะครับก็เลยอยากทำคลิปนี้เอาไว้ให้ทุกคนด้วยแล้วก็คลิปนี้ผมจะไปทำให้กับดีลเลอร์นะครับในกลุ่มปิดของผมด้วยเหมือนกันนะหวังว่าคลิปนี้จะเป็นประโยชน์ครับหลายคนเนี่ยทำเพจมาใหม่ไม่รู้จะตั้งค่าโฆษณายังไงให้มันโดนนะครับง่ายๆครับวันนี้คุณมีอีเมลกลุ่มเป้าหมายไหมนะครับถ้าสินค้าของคุณมันเฉพาะกลุ่มมากๆนะคุณไม่รู้ว่าจะเริ่มต้นเซตค่ายังไงให้มันโดนที่สุดนะง่ายเลยคุณไปหาอีเมลลูกค้ามาก่อนข้อแรกนะถ้าคุณไม่มีเมลคุณได้เบอร์โทรเข้ามาก็ได้นะฮะสัก20หรือถึง50นะครับหรือว่าถ้าได้มากกว่านั้นก็ดีนะคุณไปเอาอีเมลหรือเบอร์โทรเข้ามานะครับผมจะบอกวิธีการตั้งค่าด้วยเบอร์โทรหรืออีเมลเขานะเรามาเริ่มกันเลยครับนะเริ่มต้นเนี่ยมาที่ตัวจัดการโฆษณาหน้าต่างนี้ใครไม่รู้ตัวจัดการโฆษณาอยู่ไหนเนี่ยอยู่ตรงนี้ครับใครนึกไม่ออกเดี๋ยวผมเริ่มต้นจากการเข้าเพจก่อนปกติแล้วเพจของคุณอยู่ตรงนี้ตัวจัดการโฆษณาจะอยู่ที่สามเหลี่ยมเนี่ยอันนี้คือแต่จริงๆแล้วคนที่ดูคลิปผมเนี่ยนะบางคนเป็นเอเจนซี่บางคนทำมานานแล้วเนี่ยน่าจะรู้จักตรงนี้อยู่แล้วนะสามเหลี่ยมแล้วก็ตัวจัดการโฆษณาเห็นไหมครับตัวจัดการโฆษณาเมนูสามเหลี่ยมนี้จะมีคำว่ากลุ่มเป้าหมายนะเข้าเมนูสามเหลี่ยมนี้นะแล้วมาที่กลุ่มเป้าหมายนะครับพอได้กลุ่มเป้าหมายปุ๊บเราจะเลือกกลุ่มเป้าหมายที่กำหนดเองมาที่กลุ่มเป้าหมายนี่ฮะคุณเลื่อนดูนะมันจะมีกลุ่มเป้าหมายที่กำหนดเองเห็นไหมครับเลือกกลุ่มเป้าหมายกำหนดเองมันจะมีไฟล์ให้เลือกนะเลือกไฟล์นะครับมี3ตัวให้เลือกนะใช้ไฟล์ที่มีมูลค่าตลอดชีพนะครับของลูกค้า LTV กับไฟล์ที่ไม่มี LTV แล้วก็ไฟล์ที่นำเข้าจาก Mailchimp ผมเลือกอันตรงกลางครับไฟล์ที่ไม่มี LTV นะตรงนี้เนี่ยถ้าเรามีไฟล์อยู่แล้วนะครับเป็นไฟล์แบบว่านามสกุล .csv หรือว่า .txt คุณก็อัปโหลดเข้าตรงนี้เลยนะแต่ผมเอาง่ายครับกด20/80ครับต่อโดนยอดปังทำงานแค่ 20% ครับเอาง่ายๆรับผลรับ 80% ผมมี Data เบอร์โทรลูกค้าในมือครับเห็นไหมเรียงแบบนี้นะเรียงแบบนี้เรียบร้อยผมก็ก๊อปมาวางเลยเนี่ยผมมี Database แล้วนะครับตรงนี้ตั้งค่าให้มันนิดนึงสเต็ปที่2เนี่ยเพิ่มไฟล์ของคุณเขาบอกเขามีคำถามครับว่าลูกค้าของคุณมาจากพาร์ทเนอร์หรือว่าเป็นลูกค้าโดยตรงหรือว่าจากพาร์ทเนอร์ผมเลือกเป็นลูกค้าและพาร์ทเนอร์แล้วกันเอาทั้ง2อย่างนะครับเขาบอกว่าเศรษฐีต้องเลือกได้2แบบนี่นะครับคุณตั้งชื่อให้มันหน่อยตรงนี้เขาให้ตั้งชื่อนะก็เป็นตัวอย่างตั้งชื่อว่าเป็นกลุ่มตัวอย่างแล้วกันภาษากลุ่มตัวอย่าง
ตัวอย่างหนึ่งแล้วกันเนาะโอเคแล้วกดถัดไปครับกดถัดไปหลังจากนั้นกดสร้างครับอัปโหลดและสร้างครับมันกำลังโหลดเห็นไหมโหลดตืดขึ้น100%เต็มกดเรียบร้อยครับคุณจะได้ตัวอย่างหนึ่งมาเห็นไหมครับทีนี้ดูตรงนี้ก่อนครับอันนี้สำคัญนะครับเนื่องจากว่ากลุ่มตัวอย่างตรงเนี้ยมันเข้าถึงได้แค่ประมาณน้อยกว่าพันมันน้อยไปนะครับคุณจะยิงแป๊บเดียวนะฮะแต่คุณจะยิงให้คนเป็นหลักแสนหลักล้านเจอถูกไหมนะฮะมันจะต้องตั้งค่านะครับกลุ่มเป้าหมายที่คล้ายกันครับมันเลือกกลุ่มสามเหลี่ยมตรงนี้แล้วเลือกกลุ่มเป้าหมายที่คล้ายกันกลุ่มเป้าหมายที่คล้ายกันนะแล้วตรงช่องนี้คุณเอาเมาส์คลิกครับคลิกปึ๊บแล้วมาที่แหล่งที่มาอื่นครับแล้วเลือกตัวอย่างหนึ่งเห็นไหมที่คุณสร้างมาตัวอย่างหนึ่งนะแล้วเลือกตำแหน่งภูมิประเทศคุณก็เลือกไปเลยประเทศไทยนะครับส่วนตรงนี้ครับสเต็ปที่3คือเลือกขนาดกลุ่มเป้าหมายครับถ้า 1% ตรงนี้คุณจะได้อยู่ที่538.1K ก็มัน 530,000ถ้าคุณมีงบจำกัดนะครับงบไม่เยอะหรือคุณต้องการจะวัดกลุ่มแบบเป็นกลุ่มๆไปเอา 500,000 คนก่อนเอา 500,000 นี่ให้ปังก่อนนะครับแต่ถ้าคุณทุ่มงบผมซัดเลยทีละล้านคุณมา 2% นะฮะแต่ความเข้มข้นเนี่ยหมายความว่าคุณก็โดนเจือจางไว้ด้วยนะความคือ 1% เนี่ยความเหมือนกลุ่มเป้าหมายมันก็จะเยอะกว่าแต่ถ้ามา 2% ความเหมือนมันก็จะบางกว่าอธิบายแบบนี้เข้าใจผมรู้คุณเก่งนะครับผมเลือก 1% แล้วกันนะครับผมจะวัดทีละกลุ่มไปเอาให้ชัดเจนเป็นคนชัดเจนนะครับกดสร้างกลุ่มเป้าหมายจบแล้วครับคุณได้กลุ่มเป้าหมายที่จะเอาไปใช้งานแล้วนะประมาณ 500,000 คน500,000 คนโอเคไหมครับก็ธรรมดาครับปกติเวลาผมจะยิงโฆษณานะครับแทนที่ผมจะตั้ง interest ใช่ไหมผมก็มาเลือกนะครับเลือกกลุ่มเป้าหมายที่ผมตั้งขึ้นแทนนะครับถ้านึกไม่ออกนะสร้างขึ้นมาแล้วเอาไปใช้ยังไงวะนะครับทำไม่เป็นทำให้ดูแล้วกันวันนี้สปอยมากนะครับวันนี้สปอยที่สุดผมก็ไปตัวจัดการโฆษณาเหมือนเดิมนะครับตัวจัดการโฆษณาทีนี้ผมจะตั้งโฆษณาในตัวที่ผมจะยิงปกติแล้วผมจะเวลาตั้งโฆษณาเนี่ยผมแนะนำนะให้ใช้ตัวจัดการโฆษณาแบบนี้ง่ายกว่าการที่เราแบบโพสธรรมดาโดยที่ไม่ได้ใช้ตัวจัดการเพราะตัวจัดการมันคุมได้ทุกอย่างคุณจะดูรีพอร์ตคุณก็ดูง่ายนะครับคุณจะดูตั้งค่าให้มันแบบยิงยาวๆนะฮะยิงต่อวันละ100-200นะยิงวันละเท่าไหร่600นะครับต่อวันอย่างเงี้ยผมตั้ง600ต่อวันอย่างเงี้ยผมก็ตั้งยาวๆไม่ต้องมาเซตมันบ่อยเพราะ Facebook เนี่ยเวลามันเจอกลุ่มเป้าหมายแล้วคุณอย่าไปเปลี่ยนบ่อยอย่าไปเปิดปิดมันบ่อยให้มันรันยาวๆไปนะครับเพราะว่าการที่คุณเปิดปิดบ่อยนั่นหมายความว่าบอทมันต้องมาคำนวณใหม่นะครับบางครั้งเนี่ยมาทำรอบ2เนี่ยไม่แม่นละนะไม่ค่อยโดนกลุ่มละเนี่ยนะครับคุณก็ติ๊กถูกก่อนนะผมจะเอาโฆษณาชุดที่ผมตั้งเมื่อกี้เนี่ยนะครับเอากลุ่มเป้าหมายลูกอะไรเมื่อกี้เนี่ยมาใช้เป็นโฆษณาชุดนี้ผมมาที่ชุดโฆษณาติ๊กถูกก่อนติ๊กถูกตรงนี้ก่อนแล้วมาที่ชุดโฆษณานะทำให้ดูเลยนะเนี่ยนะครับกดแก้ไขคืออันนี้เนี่ยคือถ้าใครที่เป็นมือใหม่อาจจะงงนะเนี่ยนะครับแต่ถ้าใครที่ทำอยู่แล้วนะครับเขาจะเข้าใจว่าตรงนี้คืออะไรนะก็เหมือนเดิมครับการเซตโฆษณากลุ่มเป้าหมายมันก็จะมีตรงนี้เห็นไหมกำหนดงบประมาณส่วนกลุ่มเป้าหมายดูว่าผมจะเปลี่ยนยังไงผมกดแก้ไขเลยนะครับผมกดแก้ไขเลยนะแล้วตรงนี้ครับกลุ่มเป้าหมายที่กำหนดเองตรงเนี้ยผมเอาเมาส์คลิกไป1 ดอกนะที่ผมสร้างขึ้นเมื่อกี้มันคือลุกอะไร 1% ตัวอย่าง
ผมเลือกเลยครับอันอื่นเอาออกนะครับผมเลือกอันนี้ครับคือชุดใหม่ที่ผมเพิ่งสร้างเมื่อกี้นอกนั้นครับก็จะมีตำแหน่งอายุเพศภาษาคุณก็ตั้งปกติส่วน Interest ตรงนี้ครับอย่าไปใส่นะถ้าคุณเลือก Look Alike แล้วคุณอย่ามาใส่ Interest เพราะเดี๋ยวข้อมูลมันตีกันมันจะไม่แม่นมันจะมั่วซั่วเลยนะเสร็จแล้วคุณก็กดปุ่มบันทึกนะครับจบขั้นตอนครับคุณได้กลุ่มเป้าหมายที่แม่นยำแล้วนะครับแล้วก็คือบางคนเนี่ยไม่รู้ว่าจะเริ่มต้นยังไงในการที่จะเริ่มต้นทำโฆษณานะให้มันตรงกลุ่มเฉพาะกลุ่มนะครับแล้วคุณเซตลูกอะไรไม่ได้เพราะว่าคุณยังไม่มีฐานข้อมูลลูกค้าในเพจคุณยังไม่เคยยิงโปรโมทเลยอันนี้เป็นเทคนิคเลยนะครับคุณแค่ไปหาเบอร์มือถือกลุ่มลูกค้าตัวอย่างหรือว่าอีเมลมาเป็นแบบคุณจะได้เป้าหมายตรงแล้วนะครับหวังว่าจะเป็นประโยชน์กับทุกคนนะครับที่มาก็น้อยสำหรับวันนี้เนี่ยถ้าชอบอย่าลืมกดไลค์แล้วก็ Subscribe นะครับเพื่อเป็นกำลังใจให้กับผมด้วยนะครับสำหรับวันนี้สวัสดีครับ